ฝุ่นไม่ได้เจอตั้งนานอ่ะฝุ่นเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับพี่ฟ้าก็นึกว่าจะไม่ได้เจอฝุ่นอีกแล้วนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจอกันที่นี่ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกเลยใช่ไหมครับรู้จักกับบิวเวอร์มาก็ประมาณ2 ปีตั้งแต่องศาศูนย์แล้วก็มา Forever Part 1ตอนนั้นเล่นเป็นเพื่อนกันก็จะเป็นแบบทะเลาะตีกันอะไรอย่างนี้เคยเจอกันช่วงองศาศูนย์ครับเป็นใบเบิกทางที่แบบให้ผมมาเป็นต้นฟ้าด้วยจากเรื่ององศาศูนย์นี่แหละครับก็ประมาณ2 ปีได้แล้วครับก็ตั้งแต่ที่รู้ว่าจะมี Forever พี่นิวก็เลยถามว่าแบบถ้าให้บิวเวอร์มาเล่นแบบว่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยก็ได้นะเพราะว่าก็เคยทำงานร่วมกันเราก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นพี่ต้นฟ้าได้ดีแน่ๆเลยเรา2 คนรู้กันดีว่าอันเนี้ยต้องจริงจังนะอะไรคือผมก็รู้ว่าเขาจะมีมุมพาร์ทจริงจังของเขาอยู่ผมก็จะมีของผมในการซึ่งเราก็จะเหมือนรู้กันเองอะครับว่าอันนี้เราเรื่องนี้ต้องใส่สุดเลยซึ่งผมก็เห็นว่าตอนที่เล่นจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นเขาก็ทำกันบ้านมาดีมากผมก็เตรียมตัวของผมมาดีเหมือนกันไม่มองในที่สุดก็ทานตัวเองว่าฝุ่นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นมาความรักก็ไม่ใช่สิ่งที่เราช่วงที่บอกว่ามันไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันเยอะไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะเลยครับผมถึงบอกว่ามันแบบมันค่อนข้างจะโฟลว์ในการทำงานด้วยกันมากจริงๆอย่างที่บิวเวอร์บอกเลยก็คือเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเราแค่อยู่ในจุดที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็มาเจอกันแล้วมันก็จะลิงก์ของมันเองไม่รู้มันมีอะไรไหมที่รู้สึกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ว่าเวลาทำงานจริงๆมันลิงก์กันได้เลยอะโอเคไหมครับไฟดับครับนี่เดี๋ยวมาดีนะที่ลุงเราก็ขอมาช่วยไม่งั้นเราก็ คือก็งงอะเนาะไฟดับจริงๆอะก็เปิดประตูออกมาเองได้อันนี้คือแบบอยากให้เนมาหาเราเลยหามาหาเราเลย ซึ่งบิวก็เป็นคนหนึ่งที่ทำการบ้านหนักเหมือนกัน เพราะว่าก็เห็นอยู่ว่าแบบมีแอบเครียดแต่ว่าเวลาถ่ายจริงๆก็โฟล์แล้วก็แบบก็เก่งมาก คือผมจะมีความเหมือนต้นฟ้าคือผมจะเป็นคนคิดเยอะมากแล้วก็จะกดดันตัวเองประมาณนึงเพราะว่าพาร์ทแรกเขาทำได้ดีมากนะครับทั้งพี่โจฮันนะครับพี่แม็กแล้วก็ปอดก็รู้สึกว่าเราจะเป็นพาร์ท 2ที่เราจะเป็นเรื่องเปิดเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมีความแบบเฮ้ยเราต้องทำไงให้เราดีกว่านี้นะก็ดูแลทุกอย่างของตัวเองเท่าที่จะทำได้ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องแบบต้องสิผิวพรรณแล้วก็เรื่องแบบ mindset ต่างๆนานาพยายามแบบว่าทำจิตใจให้มันดีแล้วทุกอย่างมันจะดีก็เลยพยายามจะลดความกดดันตัวเองลงแล้วก็เตรียมตัวอ่านบทเวิร์กช็อปอะไรต่างๆนานาให้มันได้ดีที่สุดเคยมีช่วงหนึ่งประมาณก่อนที่ต้นฟ้าแต่คนจะเปิดกล้องก็เคยอยู่กับตัวเองแบบคนเดียวเลยแบบไม่ทำอะไรเลย อยากรู้ว่าความรู้สึกของคนที่มันไม่รู้จะทำอะไรมันเป็นยังไงตอนนั้นก็แบบรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเคว้งแล้วก็เข้าใจแล้วว่าการที่หันไปมองอะไรหันไปเจออะไรแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลยมันเป็นยังไงแล้วก็จำความรู้สึกตรงนั้นมาใส่กับไต้ฝุ่นคือตอนแรกๆด้วยความเราไม่ได้ถ่ายทำนานมากมันจะมีความแบบตื่นเขาเรียกว่าตื่นกล้องอะไรเงี้ยครับคือถ้าให้เราแสดงกันแบบไม่มีกล้องโอเคมันโอเคแต่พอเริ่มมีกล้องถ่ายเริ่มมีบรรยากาศซีนงานมากมาย
แรกๆเหมือนมันยังปรับตัวไม่ทัน อันนี้สำหรับผมนะฮะผมเป็นคนเดียวมั้ง แต่เหมือนกันเราก็ซ้อมคำนี้เป็นชั่วโมงเมื่อวานแล้วก็จะตั้งใจเหมือนกันเราก็จะตั้งใจเราก็จะตั้งใจ ก็จะมีความแบบตัวไม่ทันแล้วก็มันเล่นไม่ได้เต็มที่เท่าที่เราซ้อมมาสมมติว่าเราซ้อมมาเต็ม100นะเราจะเล่นได้ประมาณสัก70อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมี 30% ที่มันยังขาดไปแต่สิ่งนี้มันแก้ได้ด้วยการแบบประสบการณ์ครับพอผมถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะโอเคแล้วก็จะมานั่งดูว่าเราพลาดอะไรตรงไหนบ้างแล้วเราก็จะแบบปรับได้เองตามอัตโนมัติครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาหลายคิวแล้วก็รู้สึกว่าโอเครู้สึกว่าเราทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม สะบัด สะบัดออก สะบัดอย่างนั้นไม่จับหรือว่าจับแล้วก็อันนี้ เอาตามฟิลเลยใช่ พี่ฟ้าขอโทษไปพี่ฟ้าไปพี่ฟ้าอย่าทิ้งคุณไปพี่ฟ้าอย่าทิ้งคุณไป พักหนึ่งผมชิลมากผมเหมือนไปกินข้าวอะครับเหมือนไปกินข้าวไปคุยกับเพื่อนเพราะว่าคิวหนึ่งเราจะมีถ่ายแค่แบบซีน2ซีน3ซีนอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นช่วงแบบหลังเที่ยงเป็นต้นไปช่วงบ่ายช่วงไหนนะครับแล้วก็จะมีเวลาแบบชิลเต็มที่แต่พอเป็นพาร์ท2เนี่ยอันนี้คือหนักละถ่ายแต่7 โมงกันแบบว่า4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับและนี่คือคิว9ของต้นฟ้าได้ผลนะครับก็เรามาถ่ายกันที่ชายเมี่ยงเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้ซีนคือทั้งวันแล้วยาวมากบทคือยาวสุดนะครับ ตรงนี้เราเริ่มแต่กี่โมง 7 โมงครึ่งเริ่มตั้งแต่7 โมงครึ่งนะครับตอนนี้เวลาประมาณนาฬิกาเสีย การเตรียมตัวก็อย่างที่บอกไปว่าเราต้องเตรียมตัวมาอยู่แล้วนะครับก็เรื่องการพักผ่อนนะครับออกกำลังกายนะครับแล้วก็เหมือนจำบทมาทำกันบ้านมาเพราะว่าถ้าเราจำได้เนี่ยงานมันจะเร็วงานมันจะโฟล์มากซึ่งผมก็เตรียมตัวแล้วก็รู้สึกว่าผมรับมือได้ดีกับเรื่องนี้รู้สึกว่าสามารถทำได้นะครับ ในกองถ่ายจริงๆวิวก็จะมีมุมแบบว่าส่วนตัวของเขาแบบว่าถ่ายก็คือถ่ายทำงานเวลาพักเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาที่แบบนั่งดูโทรศัพท์เล่นอะไรอยู่คนเดียวเขาจะไม่ค่อยสูงสิงกับใครแต่ก็ถ้ามีพวกพี่เงินพี่แม็กกี้หรือบาสมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นอะไรของเขาแต่ถ้าอยู่กัน2 คนเขาก็จะแบบตัวหลิวอยู่มุมนึงเขาอยู่มุมนึงก็จะอยู่ของใครของมันก็จะมีหลายมูดหลายแบบก็อาจจะเป็นเพราะว่าบทมันอาจจะเครียดสำหรับเขาด้วยก็ได้ก็เลยหามุมนี้แหละเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองแบบว่าเครียดหรือแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็ดูออกว่ามันก็จะมีบางซีนหรือแบบบางคิวที่เขาดูแบบกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตอนทำงานด้วยกันมันโฟล์มากเหมือนเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรการเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีคือเราควรจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อที่แบบพอเวลาเราทำงานด้วยกันจริงๆมันจะโฟล์ไปด้วยกันได้แล้วเขามีสิ่งนั้นอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากครับ พี่วีเวอร์หันไปมองเขาแบบที่เขาของเขาอยากเต็มคืน พอได้ร่วมแสดงกับนักแสดงที่เหมือนเขาแบบทำกันบ้านมาดีแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งอยู่แล้วทำให้แบบทุกอย่างมันโฟล์ไปแบบมากๆเลยผมกับหลิวจริงๆแทบจะไม่ได้เทคอะไรมากเลยอาจจะมีนิดหน่อยตามปัญหาแวดล้อมต่างๆนะแต่ก็ทั้งหลักคือผมรู้สึกว่าเรารับส่งกันได้ดี ต้นฟ้าใต้ฝุ่น คู่นี้เป็นยังไงเหรอครับ ในมุมมองผมมองว่าเข้ากันดีมาก คือไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริง หรือเป็นตัวละครผมเชื่อว่าแบบเขาจูนติดกันแล้วอะครับต่อให้แบบว่าแรกๆอาจจะแบบว่ายังงงๆกันอยู่ แต่ตอนนี้คือแบบว่าเข้าขากันมากตอนนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องวินัยในการแบบทำงานคือเขาแบบเป๊ะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องมาตรงต่อเวลาอะไรพวกนี้คือเขาเป๊ะมากจริงๆครับ เขาเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการแสดงแบบเหมือนเขามาทางนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแสดงอารมณ์ต่างๆเขามีความเป็นธรรมชาติเนี่ยซึ่งประทับใจเพราะผมชอบคนที่เป็นธรรมชาติซีนดราม่าอะไรต่างๆเขาก็ทำได้ดี เพราะว่าอย่างผมจะมีจุดอ่อนเรื่องของการร้องไห้ผมร้องไห้ไม่เป็นเลยแต่ว่าของเขาคือเหมือนน้ำตาสั่งได้แบบอยากจะร้องตรงไหนก็ร้องแบบใส่แมสใส่แว่นอยู่ยังร้องได้ร้องได้ยังไงเนี่ยครับ มีคนมาดูด้วย
ให้กำลังใจหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ว่าเขาร้องไห้กันแล้ว ดูสิ อย่ายิ้มได้สู้ พ่อที่มาหาวันเหมือนก่อนเหงาแย่เลยอยู่ที่นู่นนะดราม่าทั้งวัน เชื่อ อันนี้คือปั้นมันครับ เป็นไงบ้างคะ เข้าซีนด้วยกัน รักมากที่สุดใน ระวังนะคะ แต่หน้าน้องเศร้าอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรก็คือแบบตาฉ่ำ ใช่ไหมชอบไปด้วยน้ำตาใช่ จริงๆซีนร้องไห้หลิวส่วนใหญ่จะไม่ได้ร้องไห้กับผมเท่าไหร่จะเป็นแบบร้องคนเดียวในห้องอะไรเงี้ยครับส่วนผมก็จะอยู่แบบหลังกล้องอะไรเงี้ยครับ เยี่ยม คือเทคเดียวผ่านเลยล่ะดีแบบร้องไห้ แล้วนี้ไม่ใช่เทคแรกที่เขาร้องไห้เนี่ยวันนี้เขาร้องไห้มาทั้งวันตั้งแต่ตอนเช้ายันแบบมีตอนบ่ายก็ยังร้องอยู่เก่งมาก น้ำตาสั่งได้อะ ใช่ คือตอนที่เล่นด้วยกันใช่ไหมมันจะมีซีนหนึ่งน้ำตาข้างซ้ายหยดทีละหยดทีละหยดทีละหยดแบบเฮ้ย Amazing ทำได้ยังไงเนี่ยผมก็เลยเช็ดตามเช็ดหยดหนึ่งเช็ดมาอีกหยดหนึ่งละอีกหยดหนึ่งเช็ดอีก จริงๆต้องหนูแอบกดปุ่ม มัน ปุ่มละหยดปุ่มละหยด ตรงไหนก่อน ผมหาอยู่ จริงๆตัวหลิวก็ถนัดดราม่าเพราะว่าบทที่ได้เล่นบ่อยๆก็จะเป็นพวกดราม่าแล้วก็มันน่าจะชินกับการร้องไห้ ก็เลยทำให้อาจจะแบบร้องไห้ง่าย หรืออาจจะมีบางอย่างที่มันแบบรีเลทกับชีวิตจริงด้วย ส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาผสมกันมันก็เลยทำให้มันเป็นไต้ฝุ่นเวอร์ชันที่ทุกคนเห็น